อย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราซื้อเลยอยากขายสวัสดีค่ะมาพบกับสาววันหยุดสุดฟินช่วงวันหยุดสุดอร่อยวันนี้สาพาทุกคนมาหาของกินอร่อยกันอีกแล้วเป็นคาเฟ่ริมทะเลเพียงเดินข้ามถนนมาก็เจอหาดแม่รำพึงแล้วค่ะคาเฟ่นี้มีชื่อว่าคาร่าเดอะบีชจังหวัดระยองด้านในนี้นะคะมีบริการห้องพักด้วยจะเป็นเต็นท์โดมพร้อมกับเบเกอรี่และก็เครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะคาร่าเดอะบีชตั้งอยู่บนถนนเลียบหาดแม่ลำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นร้านคาเฟ่บรรยากาศดีติดทะเลวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มและเสาร์อาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่มมีบริการอาหารของหวานและเครื่องดื่มแถมที่นี่ยังมีที่พักริมทะเลอีกด้วยเป็นเต็นท์โดมที่มีเพียง 3 หลังเท่านั้นเรียกได้ว่าตื่นขึ้นมาก็เจอทะเลแบบฟินๆไปเลยครับและที่นี่ก็มีบริการลานกางเต็นท์ริมทะเลอีกด้วยสายเต็นท์ต้องไม่พลาดภายในจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยครับตอนนี้นะคะสาก็กำลังพาทุกคนนะเดินข้ามถนนซึ่งด้านหลังของสาก็คือชายหาดแม่รำพึงนั่นเองแค่เดินข้ามมาเห็นไหมเราก็จะเจอแล้วนี่ค่ะเขามีป้ายตรงนี้เลยคาร่าเดอะบีชชัดเจนมากนี่ค่ะเราก็จะเห็นที่พักเห็นไหมเป็นเต็นท์โดมอย่างที่สาบอกไปนะคะราคานะคะมันจะเป็นโปรโมชั่นละกันเมื่อกี้สาสอบถามมาก็ตอนนี้อยู่ที่โปร999 บาทแต่ถ้าใครอยากรู้ราคาเพิ่มเติมนะมีการเปลี่ยนแปลงก็ลองติดต่อสอบถามกับทางที่พักโดยตรงนะคะถือว่าโอเคมากเลยนะเห็นไหมเปิดม่านมาก็เจอแล้วอะซีวิวจ้าที่นั่งของเขาดีอะอารมณ์คล้ายๆฟินสโตนนิดๆก็คือมีเก้าอี้แบบเป็นหินนั่งตรงนี้ได้เลยแล้วก็ข้างในนะคะจะเป็นบีนแบ็กที่เขานอนกันอยู่เนาะแล้วป้ายด้านหน้านะคะเช็คอินของเขาก็จะมีอยู่ด้านบนด้วยนี่ค่ะโปรโมชั่นอะไรเมนูอะไรที่เขาแนะนำนะนี่มีเยอะแยะเลยอันนี้จะเป็นพวกไส้กรอกทอดสปาเกตตี้นะเมนูแนะนำของเขาที่นั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้แล้วก็เมนูแนะนำที่เป็นน้ำพูดว่าน้ำแล้วกันนี่ค่ะโกโก้มิ้นท์นี่อ๋อนี่ไงกาแฟส้ม75 บาทนี่อเมริกาโน่มะพร้าวก็โอเคเป็นแบบเย็น75มีร้อนมีเย็นมีปั่นแล้วก็ด้านในด้านหลังสาคือคาเฟ่เดี๋ยวสาขอพาดูบรรยากาศโดยรอบก่อนค่ะทางนี้ครับอันนี้นะคะเราเดินเข้ามานะก่อนที่เราจะเข้าโซนคาเฟ่บรรยากาศโดยรอบของเขาอย่างที่บอกไปนี่ใกล้ๆเลยก็คือมีบินแบ็กนอนกินอาหารกันตรงนี้ชิลๆข้างหน้าก็คือซีวิวเดินเข้ามาค่ะมันเป็นหญ้าเทียมที่บอกไปนี่เห็นไหมเก้าอี้เพิ่มเติมแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเนาะเนี่ยเป็นหอยมีปลาโลมาด้วยแล้วก็ป้ายเช็คอินที่แบบใหญ่มากคาร่าเดอะบีชเป็นไงออกแนวแบบเซิร์ฟแล้วก็มายืนถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้ได้ค่ะฝั่งซ้ายนะคะนี่ก็จะมีที่นั่งชิลๆมีบาร์แบบนี้แล้วก็มีช้าแล้วจุดที่สาชอบนะคะคือนี่ค่ะที่นั่งที่เป็นเบาะนิ่มๆแต่ข้างบนนี่เป็นหัวใจนะนั่งถ่ายรูปเก๋ๆได้อีก1 ภาพค่ะสามารถขึ้นมาชั้น2ได้นะก็คืออยู่ใต้ข้างล่างมันจะเป็นโซนคาเฟ่ที่เราสามารถเข้าไปสั่งเครื่องดื่มหรือว่าเบเกอรี่พอเดินขึ้นมาปุ๊บจะมีที่นั่งแบบนี้นะคะนั่งชมเหมือนกันซีวิวเนาะตรงนี้จะร่มหน่อยนะโซนแบบกลางแจ้งอยากได้ภาพสวยๆมาโซนกลางแจ้งให้แดดกระทบผิวกระทบหน้าแต่งตัวสวยๆเนี่ยแล้วก็มีถ่ายรูปได้หรือว่าจะมองวิวก็ได้เช่นกันค่ะ
ด้านหลังของศาลนะคะแอบมองเห็นรถ ATV ที่จอดอยู่นะคะคือที่นี่เขามีบริการเช่าด้วยนะสำหรับคนที่อยากขับวิ่งไปมาแถวๆนี้เนาะก็ราคา1คนเนี่ย150 บาทต่อรอบนะแต่ถ้านั่ง2คนก็คือซ้อนไปคันเดียวกันอยู่ที่200 บาทต่อรอบนะคะก็ถือว่าโอเคฟินชิลๆก็มาใช้บริการได้ค่ะและจุดเดียวกันนะคะเห็นไหมเขากำลังกางเต็นท์เลยก็คือเป็นจุดกางเต็นท์สามารถเอาเต็นท์มากางนอนตรงนี้ได้หรือจะจอดรถนอนก็ได้ค่ะพื้นที่ของเขาค่อนข้างจะกว้างขวางเลยตอนนี้กำลังกางอยู่นะก็จะมีคนเห็นไหมนี่เขามาแบบเป็นเพื่อนเป็นแก๊งที่จอดรถของเขาจะได้สามมองฝั่งนี้นะแล้วมีฝั่งนี้ด้วยถือว่ากว้างขวางได้บรรยากาศชิลๆเนาะด้านหน้าก็เป็นวิวทะเลด้วยจ้าดูบรรยากาศโดยรอบเสร็จแล้วนะนี่ค่ะโซนคาเฟ่ที่สาจะพาทุกคนเข้าไปนะเนี่ยรวมถึงเวลาเปิดปิดของเขานะคะก็จะอยู่บริเวณนี้เลยข้างในนะคะก็คือขายพวกเค้กเบเกอรี่ต่างๆนะรวมถึงเครื่องดื่มเคาน์เตอร์อยู่ทางนี้ค่ะยาวมาเลยเนาะมีคอนเฟลกด้วยเป็นห้องแอร์นะคะถ้าบางคนร้อนไม่อยากนั่งข้างนอกข้างในก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ให้ไม้ยาวไปถึงนู่นเลยแล้วก็มีที่นั่งเป็นโต๊ะเป็นตัวแบบนี้เหมือนกันนะสามารถถ่ายรูปเก๋ๆได้เดี๋ยวสาขอตัวก่อนดีกว่านี่เมนูอยู่ทางนี้แล้วเดี๋ยวสาขอสั่งก่อนนะคะเครื่องดื่มที่สาเลือกมานะคะเป็นบานาน่าโกโก้ในราคาแก้วละ85 บาทอันนี้คือแบบปั่นเนาะคือมันมีอีกหลากหลายเมนูน้ำเลยนะคะหากใครนะคะอยากจะทานเมนูไหนนะก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะคะมีความหอมหวานของโกโก้กับกล้วยหอมเข้มข้นโอเคใช้ได้เลยโดยรวมคือดีนะคะบรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าโอเคค่ะหากใครยังไม่เคยมาที่นี่นะคะคาร่าเดอะบีชระยองลองมาสัมผัสดูค่ะคือมีความชิลๆฟินๆเนาะหรืออยากจะมาพักผ่อนก็ได้นะเขามีเป็นเต็นท์โดมให้ด้วยนะคะราคาก็แล้วแต่โปรโมชั่นค่ะสำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวไปก่อนค่ะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าจะพาทุกคนไปหาของกินอร่อยๆที่ไหนอีกบรรยากาศจะดีแบบนี้หรือเปล่านะคะห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย